วันนี้เราได้มาลองเอฟเฟกต์8 Note รุ่น The M ตัวนี้นะครับตัวใหม่นะครับ8 Note เป็นไงบ้างครับพี่นัทฟังเสียงแล้วเป็นไงบ้างจากที่ลองมาแล้วก็จากที่ลองนะครับเป็นเอฟเฟกต์ที่เป็นเอฟเฟกต์ก้อนที่แรงมากนะครับแล้วให้กลิ่นอายของแอมเบซ่าที่นะครับแล้วก็มีความเหนียวนะครับมีความหนาซึ่งเป็นผมว่าเป็นเอฟเฟกต์ก้อนที่ไม่แพ้ก้อนอื่นๆเลยทีเดียวครับมีความล็อกมากสำหรับตัวนี้ครับเรียกง่ายๆครับเอาใจกันขาให้เกมกันเลยนะฮะใช่ครับเนาะแล้วเราสองคนวันนี้ก็ได้ลองเล่นแจมกันกับเจ้าเอฟเฟกต์ตัวนี้ด้วยเดี๋ยวเป็นเพลงอะไรนะครับ cover เพลงอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆน้องๆลองไปฟังกันดูครับ